สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะคะแล้วก็ Facebook ของไอทุกคนนะก็วันนี้มามุม มุมสูงแต่ว่าปิดเสื้ออย่างที่บอกนะคะว่าห้องไอมีไฟแค่ดวงเดียวเพราะฉะนั้นมันก็เลยบอกว่าจะมืดนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะก็ต้องถ่ายมุมนี้จะได้มองเห็นหน้าก็วันนี้นะคะไปเซ็นทรัลพระราม9มาไม่เคยไปรถติดมากแล้วก็ตอนนี้นะอ่อนนุชนะพายุเข้าค่ะท้องฟ้ามืดคือมืดมนเมื่อกี้เข้าบ้านปุ๊บนะโอ้ยฝนถล่มทลายกันลงมาเลยนะก็มาทักทายเซฮายแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปเรียนต่อแค่นี้ละกันบ๊ายบายเหนื่อย